ในปีพุทธศักราช 2563 มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากกลุ่มโรค NCD ทั่วโลกสูงถึง 41 ล้านคน Welcome to Dr. M Podcast. สวัสดีครับพบกับรายการ Dr. M Podcast กับผมหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงตอนที่ชื่อว่าเพชฌฆาตเงียบโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ป้องกันได้เริ่มที่ตัวเรานะครับอะไรคือกลุ่มโรค NCD นะครับหมอเคยพูดให้ฟังมาในตอนอื่นๆบ้างนะแต่ตอนนี้หมอจะมาลงลึกเนื่องจากส่วนตัวนะหมอมองว่ากลุ่มโรคเหล่านี้เป็นเพชฌฆาตเงียบจริงๆแล้วอันตรายนะครับทำลายนะครับชีวิตทรัพย์สินนะครับมนุษย์นะไปเยอะมากเลยในปัจจุบันพฤติกรรมนะครับที่เปลี่ยนไปนะของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเกิดจากบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคนที่รับประทานได้ดีอยู่แล้วเนี่ยหมอก็ขอชื่นชมนะครับให้คะแนนด้วยเลยนะแต่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังอยู่ในภาวะที่รับประทานนะครับรสหวานจัดรสเค็มจัดชอบของมันนะครับชอบของทอดเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆที่อันตรายเนี่ยบางท่านก็ยังชอบกินมากอยู่นะครับอาหารไขมันสูงๆนะครับหนังสัตว์เยอะๆนะครับน้ำตาลหวานๆนะไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปการดื่มเหล้านะครับการสูบบุหรี่นะครับ PM 2.5 นะครับควันพิษต่างๆเนี่ยหรือสารเคมีที่ปนเปื้อนมาในอาหารในผักผลไม้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากน้ำมือเราเองก็ดีก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราที่เราประมาทเลินเล่อไปหน่อยนะครับหรือมลภาวะที่เป็นพิษขึ้นนะครับทั้งในอากาศนะครับบนดินนะในน้ำนะในอากาศก็มีมลภาวะฝุ่นควันมากมายนะครับในดินก็มีการปนเปื้อนนะครับในน้ำก็พบเจอสารปรอดนะครับสารต่างๆปนเปื้อนมากับสัตว์ทะเลนะทำให้นะครับกลุ่มเพชฌฆาตเงียบหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย NCD เนี่ยโจมตีมนุษย์เราหนักขึ้นทุกปีทุกวันนะครับโรค NCD ครับคือโรคอะไรคือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับที่ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้ชีวิตผิดหรือไม่ได้ระมัดระวังนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมตัวเรานะครับเพื่อต่อสู้กับกลุ่มโรคเหล่านี้ได้กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ครับเกิดจากสาเหตุใหญ่ๆหลักๆเนี่ย2-3 ปัจจัย1นะครับรหัสพันธุกรรมนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการตรวจรู้เลยว่าใครมีความเสี่ยงทางพันธุกรรมโรคต่างๆ NCD เหล่านี้มากหรือน้อยนะครับแต่แน่นอนครับเราเนี่ยรู้รหัสพันธุกรรมได้นะครับแต่เราเปลี่ยนไม่ได้เราใช้ในการวางแผนหนีนะครับหรือหลีกเลี่ยงเนี่ยพอจะได้นะข้อที่2ครับที่เป็นต้นกำเนิดของโรค NCD ก็คือสิ่งแวดล้อมครับไม่ว่าจะเป็นที่หมอกล่าวไปเนี่ยความสกปรกมลภาวะเป็นพิษนะครับสิ่งต่างๆเราเปลี่ยนได้ครับแต่เราเปลี่ยนคนเดียวไม่ไหวการจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมต้องใช้ทุกอย่างทั้งตัวเรานะครับประชาชนทุกคนนะครับนโยบายภาครัฐนะครับภาพใหญ่ต่างๆนะต้องลงมาช่วยกันทำถึงจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้นะครับเหมือนกับกระแสนะครับ global warming นะครับหรือโลกร้อนตอนนี้นะครับต้องนะครับใช้ความร่วมมือของทุกคนทุกประเทศเนี่ยร่วมกันต่อสู้นะครับข้อที่3ครับพฤติกรรมตัวเรานะครับข้อนี้แหละครับสำคัญมากนะครับเพราะหมอบอกแล้วนะครับรหัสพันธุกรรมนะครับมีประโยชน์นะใช้ในการวางแผนแต่เราเปลี่ยนไม่ได้สิ่งแวดล้อมนะครับเราเปลี่ยนคนเดียวไม่ได้ต้องใช้ทุกคนร่วมกันข้อที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือข้อ3นี่แหละครับพฤติกรรมตัวเราครับวิถีการใช้ชีวิตหรือที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์นะครับ LIFESTYLE นะครับไลฟ์สไตล์ซึ่งท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถวางแผนกำหนดนะครับเพื่อตัวเราเองได้เริ่มปรับได้เลยตั้งแต่วันนี้ที่ตัวเรานะครับเมื่อเราทำได้ดีใช่ไหมคนรอบข้างตัวเรานะครับก็สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะครับไปดำเนินการปรับเพื่อสร้างครอบครัวสุขภาพดีไปจนถึงสังคมสุขภาพดีไปจนถึงประเทศสุขภาพดีแล้วก็เป็นโลกมนุษย์สุขภาพดีได้ในที่สุดนะครับกลับมาที่กลุ่มโรค NCD ครับเป็นกลุ่มโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับ
ไม่สามารถติดต่อจากเราไปสู่เพื่อนเราได้นะครับใครมีก็เป็นของคนนั้นนะครับมีการดำเนินของโรคเนี่ยไปอย่างช้าๆสะสมทุกวันเป็นเดือนเป็นปีหลายปีนะครับจึงค่อยๆออกอาการมาหรือบางครั้งครับการโจมตีของโรค NCD เนี่ยก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเลยนะครับโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือโรคหลอดเลือดในสมองแตกหรือที่เราเรียกว่าสโตรกอันตรายมากทำให้เกิดการสูญเสียนะครับถึงชีวิตหรือถ้ารอดได้เนี่ยก็อาจจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะเกิดความลำบากทั้งต่อตัวเราเองนะครับและต่อครอบครัวที่เรารักต่อไปนะครับเราไปดูกันว่าเจ้ากลุ่มโรค NCD เนี่ยที่หมอแอมกล่าวมาเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างนะครับ1นะครับโรคเบาหวานนี่ก็เป็นโรคทำเองซะเยอะนะแม้ว่าพันธุกรรมจะเกี่ยวข้องแต่ถ้าเราไม่ทานซะอย่างเนี่ยน้ำตาลก็ไม่ขึ้นเยอะนะครับโรคเบาหวานนะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกหรือที่เรียกว่าโรคสโตรกนะครับในเมืองไทยนะครับโรคสโตรกเนี่ยโจมตีทำให้เราเสียชีวิตของกลุ่มโรค NCD เนี่ยอันดับ1เลยนะครับนะโรคที่3ครับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับโรคที่4ครับโรคความดันโลหิตสูงครับโรคที่5ครับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็ปอดนะครับโรคที่6ครับโรคมะเร็งหลายชนิดนะครับโรคที่7ครับโรคอ้วนนะครับโรคที่8นะครับโรคเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตนะฮะบางทีเนี่ยเราทำเองนะบางทีเราเครียดไปอะไรไปเนี่ย7-8โรคเหล่านี้นะครับเกิดจากน้ำมือเราทั้งสิ้นนะครับเราถึงต้องนะครับมองกลับมาช่วยกันป้องกันสิ่งเหล่านี้นะครับปัจจัยกระตุ้นครับของโรค NCD ต่างๆเนี่ยหมอมักจะเรียกว่าเป็นกิเลสนะครับเพราะว่าของอร่อยอย่างเงี้ยเนาะโซเชียลมีเดียต่างๆที่ทำให้เรานอนน้อยนะครับเราไม่อยากจะนอนเลยเราอยากจะดูหนังนะเราอยากจะกินของอร่อยนะครับก็จะทำให้เราเจ็บป่วยนะครับและพอเวลาเราน้อยเราก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายไม่มีเวลาไปคลายเครียดนะครับก็เกิดวัฏจักรนะครับที่ไม่ดีต่อร่างกายเราดังสุภาษิตนะครับที่ว่าตัดไฟเสียแต่ต้นลมนะหรือกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเลยเป็นสิ่งที่หมออยากจะมาพูดวันนี้ว่าพวกเราทุกคนอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ฟังวันนี้นะครับมาช่วยกันเถอะครับมาช่วยกันป้องกันไม่ให้ไฟไหม้นะครับร่างกายเราไม่ให้เราเจ็บป่วยหรือถ้าเจ็บป่วยเนี่ยเราจะได้ภูมิใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วมันเป็นพันธุกรรมนะแต่อย่าเพิ่งไปโทษคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าว่าเป็นพันธุกรรมนะเกิดจากไขมันสูงแน่เลยพันธุกรรมแต่ตัวเองก็กินขาหมูกินแคบหมูกินของมันของทอดหมูกระทะทุกวันแล้วเราก็ไปโทษพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองนะมีงานวิจัยนะครับรายงานขององค์การอนามัยโลกหรือที่เรียกว่า WHO นะพบว่าในปีพุทธศักราช 2563 มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากกลุ่มโรค NCD ทั่วโลกสูงถึง 41 ล้านคน คิดเป็น 71% ของจำนวนประชากรทั่วโลกสูงมากนะคิดภาพง่ายๆนะครับประชากรทั่วโลก 100 คนที่เสียชีวิตเนี่ย71 คนเนี่ยเสียด้วยกลุ่มโรคนี้นะ NCD เนี่ยนะครับอันตรายขนาดไหนคิดดูนะเช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับข้อมูลในปีพุทธศักราช 2562 มีผู้เสียชีวิตจากกลุ่มโรค NCD ในประเทศเราเนี่ยสูงถึง 76.58% เกือบ 77% นะครับถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกนะครับคิดเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ 351,880 คนต่อปีคิดง่ายๆนะครับเสียชีวิต44คนต่อชั่วโมงนะวันนี้ถ้ารายการเราจัด1ชั่วโมงเนี่ยมีผู้เสียชีวิตด้วยโรค NCD เนี่ยตั้ง44คนน่ากลัวขนาดไหนคิดดูนะครับโดยสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ1ของประเทศไทยก็คือโรคสโตรกนั่นแหละครับโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกนะครับเป็นภาวะที่น่ากลัวมากๆนะครับคราวนี้ครับหมอจะมาเล่านะครับข้อมูลคร่าวๆนะที่จำเป็นและสำคัญของเจ้ากลุ่มโรค NCD แต่ละโรคเนี่ยให้ท่านผู้ฟังทราบกันนะเอาโรคที่1ก่อนนะครับโรคเบาหวานครับเป็นหนึ่งในตัวแสบประจำกลุ่มโรค NCD นะโรคเบาหวานนะครับหรือที่เรียกว่า diabetes นะครับจากรายงานของสมาพันธ์เบาหวานนานาชาตินะครับหรือที่เรียกว่า International Diabetes Federation นะครับหรือ IDF เนี่ยพบว่าในปี 2564 พบว่าทั่วโลกเนี่ยมีผู้ป่วยเบาหวานสูงถึง 537 ล้านคนและคาดว่าในอีก 24 ปีข้างหน้าเนี่ย
ตัวเลขจะสูงถึง784ล้านคนนะครับเช่นเดียวกับเมืองไทยครับพบว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมากกว่า 4.8 ล้านคนคิดภาพง่ายๆนะครับในคนไทยเดินมา10คนเนี่ยจะเป็นเบาหวานเนี่ย1คนนะและที่น่าตกใจคือ 40% ของกลุ่มผู้ป่วยนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานด้วยนะครับเบาหวานชนิดที่2ครับหมอเคยเล่าละเอียดในตอนเบาหวานนะท่านผู้ฟังสามารถไปขยายนะครับข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เยอะมากเลยในตอนเบาหวานนะ40% นะครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานชนิดที่2เนี่ยพบเจอบ่อยที่สุดสูงถึง 90% นะครับนำไปสู่โรคแทรกซ้อนใช่ไหมครับเวลาเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีโรคอื่นๆตามมาเต็มเลยนะครับเช่นนะครับจอประสาทตาถูกทำลายนะครับ Diabetic Retinopathy โรคไตเรื้อรังใช่ไหมฮะเป็นเบาหวานเยอะเนี่ยไตก็จะเสื่อมนะครับ Chronic Kidney Disease นะครับหัวใจล้มเหลวนะครับหลอดเลือดสมองอุดตันนะครับการเกิดแผลนะครับเบาหวานเรื้อรังทั่วร่างกายแผลกดทับอย่างนี้นะครับเผลอไปเตะโต๊ะเตะประตูเป็นแผลแล้วไม่หายนะครับเกิดภาวะเนื้อเน่าต้องดำเนินการอาจจะจนถึงต้องตัดแขนตัดขานะครับนี่คือผลข้างเคียงนะครับจากระดับน้ำตาลที่สูงเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะครับมีการวิจัยไว้ครับที่สำคัญมากเลยชื่อว่า Diabetes Prevention Program นะครับหรือที่เรียกว่า DPP นะเป็นการวิจัยแบบ Randomized Control Trial นะครับหรือที่เรียกว่า RCT เป็นการวิจัยแบบแม่นยำนะครับเปรียบเทียบครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะหรือ Lifestyle Change การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราและการใช้ยาที่ชื่อว่าเมทฟอร์มินนะครับหรือยาเบาหวานเนี่ยในการป้องกันและชะลอการเกิดโรคเบาหวานผลวิจัยพบว่าทั้งการใช้ยาและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยดีทั้งคู่นะครับแต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าการทานยาเกือบ2เท่าเห็นไหมครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ lifestyle modification หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเนี่ยมีส่วนช่วยสำคัญมากในการต่อสู้กับกลุ่มโรคเหล่านี้นะครับในอดีตครับเบาหวานชนิดที่2เนี่ยเคยถูกเข้าใจว่าเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่มีวันรักษาหายนะครับแต่ครับปัจจุบันครับได้นิยามการหายของเบาหวานไว้ด้วยนะครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่สงบระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับขณะอดอาหารเนี่ยเจาะเลือดเนี่ยน้ำตาลควรจะน้อยกว่า126มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับหรือน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยน้อยกว่า 6.5% โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาหรือการรักษาใดๆติดต่อกัน6เดือนเนี่ยนะครับโดยเป็นผลนะครับจากการควบคุมอาหารการออกกำลังกายการลดมวลไขมันนะครับการทำหลายๆอย่างเนี่ยเรียกว่าเบาหวานเนี่ยหายได้นะครับแต่ต้องใช้วินัยเนาะนะครับเมื่อเราทำแบบนั้นได้ครับส่งผลให้เซลล์ตับนะครับและเซลล์ตับอ่อนเนี่ยกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขจัดของเสียจากร่างกายในการผลิตอินซูลินในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับรวมถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยสามารถกลับมาตอบสนองต่ออินซูลินได้เพิ่มมากขึ้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราให้ดีนี่แหละครับไปต่อนะครับกลุ่มโรคที่2ครับที่หมอข้อมูลมาฝากก็คือกลุ่มโรคอ้วนนะครับเจ้าโรคอ้วนนี้นะครับทุกท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวหมอจะมีตอนพิเศษนะครับต่อสู้นะครับเปิดศึกกับโรคอ้วนเต็มที่นะครับวันนี้เราไปดูข้อมูลคร่าวๆกันก่อนครับโรคอ้วนนะครับหรือที่เรียกว่า obesity disease นะครับทั่วโลกครับกำลังเผชิญกับปัญหาโรคอ้วนนะครับมีรายงานในปีพุทธศักราช 2559 นะครับขององค์การอนามัยโลกระบุไว้ว่าผู้ใหญ่นะครับ 39% นะครับหรือมากกว่า 1.9 พันล้านคนหรือ 1,900 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาน้ำหนักเกินนะครับหรือโรคอ้วนเช่นเดียวกับประเทศไทยครับข้อมูลจากกองโรคไม่ติดต่อนะครับกรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขรายงานไว้ว่าความชุกนะครับของปัญหาน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนในผู้ใหญ่เนี่ยในปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยอยู่ที่ 47.2% นะครับทั่วโลกเฉลี่ย 39 นะครับประเทศไทยเนี่ยคนเป็นโรคอ้วนมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับสูงถึง 47.2% นะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับมีภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนนะครับกรุงเทพครับมีความชุกมากที่สุดนะครับ 56.1% จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีคนเป็นโรคอ้วนเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งอีกนะครับน่าตกใจมากเลยนะครับรองลงมาครับคือภาคกลางครับ
อ้วน 47.3%ภาคใต้นะครับอ้วน 42.7%ภาคเหนือนะครับเฉลี่ยอ้วน 38.7% และภาคอีสานนะครับหุ่นดีสุดครับมีโรคอ้วน 28.1% นะครับที่น่าตกใจไม่แพ้กันนะครับเมืองไทยนะครับมีเด็กนะครับที่พบปัญหาโรคอ้วนนะครับและน้ำหนักเกินนะครับในปี 2564 ครับประเทศไทยนะครับมีโรคอ้วนนะครับและน้ำหนักเกินในเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปีเนี่ยสูงถึง 9.07% นะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะครับเพราะทั้งโลกเนี่ยมีเด็กอ้วนเฉลี่ยแค่ 5.7% นะครับแสดงว่าเมืองไทยครับผู้ใหญ่ก็เป็นโรคอ้วนเยอะเด็กๆก็เป็นโรคอ้วนเยอะนะครับน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งเมืองไทยเนี่ยติดอันดับโรคอ้วนเนี่ยเป็นที่2ของอาเซียนนะครับเป็นรองแค่มาเลเซียนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแซงได้ด้วยในอนาคตนะครับโดยปกติครับการวินิจฉัยโรคอ้วนเนี่ยสามารถใช้ค่าดัชนีมวลกายหรือที่เรียกว่า BMI นะครับคำนวณโดยการใช้น้ำหนักนะครับหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรนะถ้า150เซนก็เป็น 1.5 นะครับหารด้วยส่วนสูงยกกำลัง2นะครับถ้าผลที่ได้เนี่ยมีค่าอยู่ในช่วง 25 ถึง 29.9 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับจะถือว่ามีน้ำหนักตัวเกินและถ้า BMI เกิน 30 นะครับจะเรียกว่ามีภาวะอ้วนแต่การใช้ BMI อย่างเดียวเนี่ยผลอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับเหมือนที่หมอเคยกล่าวไปบางคนเป็นนักกีฬาทีมชาติหนัก 80-90 มีแต่กล้ามเนื้อพอหารมาเสร็จอาจจะโดนตีว่าเป็นโรคอ้วนผู้หญิงบางคนหนัก 40 กิโลกรัมนึกว่าตัวเองผอมนะครับแต่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเต็มไปด้วยไขมันอาจจะเรียกว่าเป็นโรคอ้วนได้นะครับGold Standard ในโลกใบนี้เวลาเขาใช้วัดเนี่ยก็จะใช้วัดจากเครื่อง DEXA Scan นะครับเครื่อง DEXA Scan สามารถสแกนร่างกายเรามาได้ทั้งตัวเลยแล้วก็ประเมินว่ามีไขมันอยู่กี่กิโลกรัมกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งตัวเรา 100% เนี่ยผู้ชายนะครับหมอแอมแนะนำไม่ควรมีไขมันเกิน 28% นะครับผู้หญิงครับทั้งตัว 100% เนี่ยหนักเท่าไหร่ก็ได้ไม่ควรมีไขมันเกิน 32%ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยจะถูกจัดอยู่ในภาวะโรคอ้วนนะครับแล้วก็จะมีหลายระดับนะครับแต่ละระดับก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้มากมายเหลือเกินนะซึ่งมวลไขมันที่มากเกินไปนะครับมักจะสะสมอยู่แถวไหนครับแถวสะโพกแถวต้นขาแถวต้นแขนและที่สำคัญและอันตรายมากๆนะครับก็คือในบริเวณช่องท้องนะครับหรือที่เรียกว่า visceral fat นะครับ visceral fat เนี่ยคือไขมันในท้องนะครับสามารถเกาะในไส้แทรกเข้าไปในตับแทรกเข้าไปในตับอ่อนเกาะอยู่รอบๆหัวใจเกาะอยู่บริเวณลำคอนะครับอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับไขมันในช่องท้องนี่เองแหละครับที่เป็นส่วนอันตรายเพราะนำไปสู่ความเสี่ยงต่อภาวะ metabolic syndrome นะครับสาเหตุหลักๆของการก่อให้เกิดโรคอื่นๆเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานนะครับและกลุ่มโรค NCD นั่นเองนี่คือความน่ากลัวของโรคอ้วนนี่ขนาดแค่พอหอมปากหอมคอยังเยอะขนาดนี้นะเดี๋ยวลงรายละเอียดทั้งตอนเนี่ยจะเห็นเลยว่าน่ากลัวขนาดไหนนะครับโรคที่3นะครับที่เป็นสมาชิกของกลุ่มโรค NCD นะครับเจ้าเพชฌฆาตเงียบเนี่ยก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยได้ชื่อว่าน่ากลัวนะครับเพราะเป็นโรคที่ไม่มีอาการแสดงจำเป็นต้องทำการตรวจวัดนะครับความดันนะวัดเช้าก็แบบหนึ่งวัดกลางวันแบบหนึ่งวัดเย็นแบบหนึ่งนะครับถ้าปล่อยไว้ไม่ได้รักษาเนี่ยก็เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนนะครับโรคไตอย่างเงี้ยโรคสโตรกหรือหลอดเลือดสมองนะครับโรคเหล่านี้นะครับมีสาเหตุนะครับมาจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์นะครับการออกกำลังกายน้อยนะครับความเครียดเยอะนะครับการนอนไม่เพียงพอการนอนไม่มีคุณภาพการหลับดึกเกินไปการหลับแล้วนอนหลับไม่ลึกนะครับภาวะโรคอ้วนนะครับการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงนะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักนะองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO เนี่ยแนะนำให้มนุษย์เราเนี่ยบริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันแต่ผลตรวจวิจัยล่าสุดเนี่ยบอกว่าสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและเครือข่ายลดบริโภคเค็มนะครับวิจัยพบว่าคนไทยเนี่ยบริโภคโซเดียมเฉลี่ยนะสูงถึง 3,636 มิลลิกรัมต่อวันสูงกว่าค่าเฉลี่ยเกือบ2เท่านะครับหรือเทียบเท่ากับเกลือ 1.8 ช้อนชาหรือน้ำปลาประมาณ10ช้อนชาเนี่ยเยอะเกินนะครับเป็นผลมาจากกินอาหารนอกบ้านบ้างละ
อาหารแปรรูปบ้างละอาหารที่เราเติมไปเช่นพริกน้ำปลาเป็นต้นนะครับการควบคุมโซเดียมเนี่ยเราต้องค่อยๆทยอยเนี่ยลดละเลิกปรับลิ้นเราครับจากรสจัดมากรสเค็มมากให้เบาลงไม่ถึงขนาดจืดเกินไปนะครับเพราะว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันตามค่ามาตรฐานเนี่ยหมอแอมก็วัดดูทุกวันนะก็ไม่เกินถ้าเราค่อยๆปรับและอาหารหมอก็ไม่ได้จืดขนาดนั้นนะครับแต่ท่านที่ทานรสจัดเกินจนลิ้นไปชินแล้วเนี่ยเกินไปเยอะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นครับระวังเรื่องเกลือดีๆเรื่องโซเดียมดีๆจะมีส่วนช่วยกับไตเรานะครับแล้วก็โรคความดันโลหิตสูงได้ด้วยครับโรคที่4นะครับก็คือโรคไขมันในเลือดผิดปกติหรือไขมันสูงนะครับก็เป็นผลพวงก่อนและหลังไม่รู้ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะครับก็เกิดจากการรับประทานไม่ดีนี่แหละครับทำให้ไขมันสูงแล้วก็เกิดโรคอ้วนนะครับมากกว่า1 ใน 3ของผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงเนี่ยเสียชีวิตนะครับจากโรคหัวใจขาดเลือดครับหรือที่เรียกว่า ischemic heart disease นะครับแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองครับหรือ stroke นะและยังเป็นสาเหตุอันดับต้นๆด้วยนะครับของความพิการในแต่ละปีเนี่ยที่มีผู้ป่วยจากโรคสมองโรคหัวใจนะครับต้นเหตุหลักๆนะครับของโรคไขมันในเลือดสูงนะครับก็มีหลายปัจจัยนะครับเหมือนที่หมอบอกไปรหัสพันธุกรรมก็เกี่ยวข้องนะครับแต่ที่สำคัญกว่าก็คือน้ำมือเราเนี่ยแหละครับที่เราหยิบใส่ปากเราเข้าไปนะครับการรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะครับเช่นของทอดนะครับของมันนะครับหนังสัตว์นะครับชีสนะครับเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะไส้กรอกลูกชิ้นกุนเชียงเบคอนหมูยอซาลามี่พาร์มาแฮมนะครับหมอก็ไม่อยากจะขนาดที่แบบแม่ทุกคนมารณรงค์เราต้องไม่กินเลยถ้าเรายังทำไม่ได้ 100% เนี่ยเราก็ค่อยๆลดสินะครับค่อยๆลดกินเฉพาะวันสำคัญหรือวันพิเศษนะวันที่เราอยู่เองเรากินให้ดีนะครับกินพืชผักเยอะนะครับกินธัญพืชเยอะบำรุงสุขภาพนะครับวันที่เราแบบมีงานเลี้ยงนะเราจะกินบ้างหมอแอมก็ทานนะครับหมอพูดไปในตอนเรื่องกินแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หมอยังทำไม่ได้ 100% เนี่ยหมอก็จะไม่มาบังคับนะครับหรือว่าสั่งให้คนไข้เนี่ยทำ 100% หมอก็จะรณรงค์ว่าทำเท่าที่ได้นะสิ่งสำคัญไม่ใช่กินเท่าไหร่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่ารู้หรือเปล่าว่าอะไรเนี่ยเป็นอันตรายนะครับถ้าเรารู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับและมีอันตรายต่อสุขภาพเราเนี่ยแต่แน่นอนอาหารเหล่านี้หมอก็ยอมรับว่ารสชาติมักจะอร่อยนะครับกว่าอาหารปกตินะเราก็พยายามละครับเราลดได้เราก็ลดเราละได้เราก็ละเราเลิกได้หมอก็ยินดีด้วยนะครับช่วยกันทำครับเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยถ้าเรารับประทานน้อยนะครับหลอดเลือดหัวใจนะครับหลอดเลือดสมองเรานะครับก็จะแข็งแรงขึ้นรวมถึงอัตราการเกิดมะเร็งเราก็จะต่ำลงนะครับการรับประทานพวกข้าวนะครับหรือแป้งนะครับที่ผ่านการขัดสีเยอะๆนะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับน้ำตาลแปรรูปอย่างเงี้ยนะเช่นเค้กเช่นเบเกอรี่นะครับต้องทานน้อยๆนะครับทานเฉพาะวันพิเศษนะครับร่างกายก็จะมีเวลาในการที่จะบำรุงซ่อมแซมตัวเองนะครับสมาคมโรคหัวใจอเมริกานะครับ American Heart Association เนี่ยแนะนำให้บริโภคนะครับไขมันอิ่มตัวเนี่ยไม่เกิน11 กรัมต่อวันนะเราก็ต้องไปประยุกต์ดูซิว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินเกินหรือเปล่านะครับและให้ทดแทนด้วยการรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวนะเช่นนะครับถั่วเปลือกแข็งนะครับธัญพืชนะครับอะโวคาโดนะครับแทนก็จะช่วยนะครับเรื่องระดับไขมันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพไปต่อโรคที่5นะครับโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโรคปอดเนาะรวมจนถึงโรคถุงลมโป่งพองนะครับเป็นสาเหตุการเสียชีวิตณอันดับ3ของโลกนะครับมีผู้เสียชีวิตจากโรคเหล่านี้มากกว่า3 ล้านคนนะครับมีอาการไอหายใจลำบากนะครับทางเดินหายใจนะครับมีเสมหะนะครับส่งผลให้เหนื่อยมากขึ้นนะครับสาเหตุของโรคเหล่านี้ครับเกิดจากหลักๆก็การสูบบุหรี่เนี่ยแหละครับนะควันบุหรี่มือ1ก็ดีมือ2ก็ดีนะครับทุกท่านก็ต้องช่วยกันรณรงค์ลดการสูบบุหรี่นะครับมลภาวะทางอากาศนะครับ PM 2.5 นะครับสารเคมีที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจนะครับถ้าเราป้องกันนะครับใส่แมสนะครับติดตั้งเครื่องกรองอากาศนะครับคือจริงๆเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเราก็เจอกับภาวะอันตรายจากสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับพอโรคระบาดมาเนี่ยแล้วโจมตีปอดด้วยเนี่ยทำให้
เราท่านทุกคนเนี่ยต้องมาใส่ใจเรื่องอากาศมากขึ้นเยอะนะครับแต่เรื่องอากาศครับถ้าเป็นสูบบุหรี่เนี่ยเราก็เลิกได้ด้วยน้ำมือเราแต่ถ้าเป็นมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะครับทั้งประชาชนทั้งตัวเราทั้งภาครัฐทั้งนโยบายเพราะอะไรครับเพราะสิ่งแวดล้อมอยู่ไปหมดครับควันพิษนะครับฝุ่นละอองนะครับควันพิษจากรถยนต์จากโรงงานเนี่ยต้องใช้หลายส่วนมากนะครับที่ต้องช่วยกันครับในการวางแผนแก้ไขนะครับเพื่อให้อากาศดีๆเหล่านี้อยู่เป็นสมบัติไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับไม่อย่างนั้นนะครับแค่ทุกวันนี้เราใส่แมสทุกวันเรายังอึดอัดเลยใช่ไหมครับอากาศรู้สึกโฟลว์ไม่ดีไปต่างจังหวัดอยากจะไปหายใจให้เต็มปอดเนี่ยเป็นความสุขใหม่นะครับที่ใกล้ตัวของมนุษย์ใครจะคิดครับว่าการไม่ใส่แมสเนี่ยและได้หายใจเต็มปอดเนี่ยคือความสุขที่อยู่ใกล้ตัวแล้วนะครับแม้มลภาวะเหล่านี้ครับก่อให้เกิดโรคปอดนะครับโรคทางเดินหายใจนะครับมากมายเลยนะเราใส่แมสนะครับป้องกันเราติดเครื่องกรองนะครับเราปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นในบ้านนะครับช่วยกันลดนะครับถ้าควันรถยนต์ดำก็ต้องไปเช็คไปตรวจนะครับใครเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องช่วยกันรณรงค์หน่อยนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศและโลกใบนี้นะครับโรคต่อไปครับเป็นกลุ่มโรคมะเร็งนะครับกลุ่มโรคมะเร็งเนี่ยมีหลายชนิดนะครับมีรายงานไว้ครับในปีคริสตศักราช 2020 นะครับจาก A Cancer Journal for Clinicians นะครับรวบรวมตัวเลขไว้ครับว่ามีผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกนะครับจำนวนถึง 19.3 ล้านคนนะครับและผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับเป็นจำนวนเกือบ 10 ล้านคนนะครับและคาดการณ์ไว้ครับว่าในปีคริสตศักราช 2040 นะครับอีกไม่ถึง 20 ปีเนี่ยจำนวนผู้ป่วยมะเร็งนะครับในโลกใบนี้จะเพิ่มสูงถึง 28.4 ล้านคนนะครับหรือมากขึ้นถึง 47% นะครับประมาณ1 ใน 3ของการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมเสี่ยงครับจากน้ำมือเราเนี่ยแหละครับเช่นนะครับโรคอ้วนนะครับหรือการมีไขมันมากเกินไปนะการบริโภคผักและผลไม้น้อยนะครับการรับประทานอาหารไม่มีประโยชน์นะครับการขาดการออกกำลังกายการนอนหลับสำคัญมากนะที่ไม่มีคุณภาพนะครับหลับไม่ดีหลับดึกเนี่ยส่งผลต่อโรคมะเร็งมากนะครับการสูบบุหรี่ครับการดื่มเหล้าแอลกอฮอล์นะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงครับที่ทำให้โรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเนี่ยเจ้ามะเร็งเนี่ยก็เลยมาเป็นตัวหลักสำคัญอีก1ตัวนะครับนอกเหนือจากพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมสารเคมีนะครับพฤติกรรมตัวเราเนี่ยแหละครับสามารถช่วยและเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับในการพาเราและครอบครัวเนี่ยหนีนะครับจากความเสี่ยงของโรคมะเร็งนะครับทั้งหมดเนี่ยครับเป็นกลุ่มโรค NCD เบื้องต้นที่หมอรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับเป็นโรคที่ถ้าเราทำตัวดีนะครับมีสตินะครับวางแผนให้ดีนะครับเราสามารถจะทำให้เราป่วยช้านะครับหรือไม่ป่วยได้นะครับและสิ่งสำคัญครับก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่การป่วยหรือการทานยาหรือการรักษาโรคเนี่ยตอนนี้นะครับใครก็ตามผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ยังไม่ป่วยครับเราเริ่มต้นได้เลยครับดูแลร่างกายตัวเรานะครับเป็นสิ่งที่หมออยากจะฝากทุกคนนะครับมาร่วมกันครับต่อสู้กับโรค NCD นะครับสร้างสังคมสุขภาพดีไปด้วยกันนะข้อมูลส่วนสุดท้ายนะครับที่หมอฝากเอาไว้เนี่ยในช่วงการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยหรือเจ้าโควิดเนี่ยนะครับทำให้เห็นผลกระทบมากเลยของกลุ่มโรค NCD นะครับองค์การอนามัยโลกครับหรือ WHO เนี่ยเขามีการรายงานไว้ว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยรุนแรงและโอกาสเสียชีวิตเยอะขึ้นนะครับจากเจ้าโรคโควิดเนี่ยมากกว่าคนที่ปกติความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับถ้าคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคประจำตัวนะเพิ่มโอกาสความเสียชีวิตนะครับและเจ็บป่วยรุนแรงจากโควิดเนี่ยมากกว่าคนปกติ 2.3 เท่านะครับถ้าคนเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตและเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมากกว่าปกติ 2.9 เท่านะครับถ้าเป็นโรคเบาหวานนะครับเพิ่มโอกาสความเสี่ยงนะครับ3 เท่าถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรือสโตรกเนี่ยเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตนะครับและเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมากกว่าปกติ 3.9 เท่านะครับและสุดท้ายครับแรงที่สุดโรคอ้วนนะครับใครที่มีโรคอ้วนนะครับเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตและเจ็บป่วยรุนแรงมากกว่าคนปกติ7 เท่านะครับนี่แหละครับเห็นภาพหรือยังครับว่าเ
เวลาเชื้อโรคมาลุมมนุษย์เนี่ยมาโจมตีพวกเราเนี่ยคนที่มีต้นทุนนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวเนี่ยทำให้เจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยยิ่งนะครับจ้องมองนะครับแล้วโจมตีนะครับหนักกว่าคนทั่วไปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะโรคอ้วนเนี่ย7 เท่านะครับนั่นคือสิ่งสำคัญครับที่หมอมีความเป็นห่วงความกังวลถึงต้องออกมารณรงค์นะครับให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับเรามาช่วยกันครับสร้างกันคนละไม้คนละมือแม้ว่าการต่อสู้กับกิเลสเนี่ยมันจะยากนะครับหมอเองก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ยากนะบางครั้งหมอก็ยังอยากจะทานอะไรอร่อยๆนะครับบางครั้งบางทีเราก็มีวันขี้เกียจบ้างนะครับบางทีเราก็อยากจะนอนดึกแต่ยังไงซะครับข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นให้เตือนใจเสมอให้เรามีวินัยเพื่อที่เราจะได้ไม่เจ็บป่วยนะครับแล้วอยู่ดูแลคนที่เรารักนะครับสุดท้ายก่อนจะจบครับหมอขอฝากไว้ 5-6 ข้อนะครับ6 ข้อละกันที่เป็นเคล็ดลับนะครับในการดูแลตัวเองต่อสู้กับโรค NCD นะ1นะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้ครบ5 หมู่นะครับลดของหวานนะครับลดของมันนะครับลดของเค็มนะครับอย่าลืมนะครับแบ่ง1 จานเป็น4 ส่วนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเป็นผักนะครับอีก 25% เป็นโปรตีนนะครับถ้าใครทานโปรตีนพืชธัญพืชได้ดีมากถ้าใครยังไม่ได้นะครับเน้นเป็นปลานะครับเป็นเนื้อที่ไม่ติดมันติดหนังนะและอีก 25% เนี่ยเป็นแป้งไม่ขัดสีนะครับเป็นข้าวกล้องก็ดีนะครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ดีก็จะช่วยได้นะครับข้อที่2ครับออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยๆให้ได้วันละ30 นาที5 วันต่อสัปดาห์นะครับข้อที่3ครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอต้องนอนนะครับถ้าจะให้ดีนะครับหมอแอมแนะนำมาตลอดขอสัก4 ทุ่มนะครับและให้ได้สัก8 ชั่วโมงต่อวันนะข้อที่4ครับงดสิ่งอันตรายนะครับงดดื่มแอลกอฮอล์งดสูบบุหรี่นะครับใส่แมสป้องกัน PM 2.5 นะครับระวังควันพิษต่างๆนะครับและข้อสุดท้ายครับผ่อนคลายตัวเองครับผ่อนคลายความเครียดครับนั่งสมาธิลองฝึกดูนะครับการสวดมนต์การนั่งสมาธิการเดินจงกรมนะครับการทำจิตใจให้สงบให้สมองสงบไม่ฟุ้งซ่านได้พักผ่อนคิดบวกนะครับ5-6 ข้อนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เรามีเกราะป้องกันสุขภาพนะครับคนที่ฉลาดที่สุดครับจะเห็นว่าสมบัติสำคัญที่สุดเนี่ยคือสุขภาพดีนะครับไม่มีอะไรมีค่ามากที่สุดเท่าสุขภาพดีนะครับนั่นคือสิ่งที่หมออยากจะทิ้งท้ายเอาไว้นะครับวันนี้ครับพอสมควรแก่เวลาหมอขอลาทุกท่านไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบขอให้ทุกท่านสุขภาพดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับขอบคุณครับ